สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่แดนแพตตี้นะครับเป็นช่องที่เรากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งกลับมาทั้งทีก็ต้องกลับมาแบบนี้นะฮะกลับมากับการขอน้ำแพทแต่งงานเรียบร้อยแล้วเย้เห็นไหมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราไว้แล้วกันนะฮะถือว่าเป็นซีซั่น2แล้วกันนะที่รักเนาะใช่หลังจากนี้เราก็จะมีอะไรยาวๆให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนเราจะไม่ หายไปไหนอย่างที่ผ่านมาแล้วใช่แล้วก็จริงๆแพทก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ส่งความยินดีมาให้เราเนาะจากที่เราแบบว่าขอแต่งงานกันก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างคู่เราแบบนี้นะคะแล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนานๆเลยนะคะวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังที่หลายๆคนอยากจะรู้กันว่าเฮ้ยความรู้สึกตอนที่แพทโดนผมขอแต่งงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างณโมเมนต์นั้นนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าผมวางแผนยังไงบ้างกับการที่ตั้งใจจะขอทำไมต้องไปขอที่วัดแล้วหลังจากวางแผนไปแล้วในขั้นตอนกระบวนการที่กว่าจะขอน้องได้เนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างคือการที่จะเซอร์ไพรส์ขอแฟนแต่งงานเนี่ยตัวผมนี่แบบเป็นห่วงเวลาแห่งความตึงเครียดกังผมกังวลอะไรอย่างเงี้ยป่ะคือมันก็อยากให้มันดีที่สุดไงที่รักเอาเรื่องสถานที่ก่อนนะโจทย์ในใจของพี่แดนจริงๆพี่แดนมองไว้ว่ามีอะไรบ้างอยากจะทำให้มันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเรานิดนึงอ่ะเป็นที่ที่เดทแรกเราเดทกันที่ไหนหรือแบบเป็นการเที่ยวด้วยกันครั้งแรกหรือมีโมเมนต์สำคัญในโลเคชันนั้นๆเราพยายามนั่งไล่หาที่แรกที่เที่ยวด้วยกันครั้งแรกแต่มันไม่ได้เที่ยวด้วยกัน2คนนะเป็นทริปยาวก็มีเพื่อนผมไปพี่สาวแพทไปด้วยไปฮ่องกงกันประเทศแรกไปฮ่องกงแล้วต่อมาด้วยเกาะเต่าเลยเราเป็นการเที่ยวที่งงเหมือนกันนะใช่ก็เป็นการเที่ยวลากยาวอะครับเราก็คิดว่าฮ่องกงสถานการณ์แบบนี้ก็ไปยากแล้วก็พี่จะไปเซอร์ไพรส์ยังไงมันน่าจะแบบยากมากอะแล้วพอนึกถึงเกาะเต่าก็จะนึกถึงอย่างเดียวก็คือน้องเขาชอบดำน้ำมากผมก็เสิร์ชเจอแล้วก็จะมีการขอแต่งงานใต้น้ำดำแท้งลงไปอย่างเงี้ยไว้เลยโอ้โหหนูว่าแหวนมันจะหลุดลอยไปในแบบตึ้มลงไปใต้มหาสมุทรนี่คือจบเลยนะไม่ต้องแหวนแล้วพี่นะเอาให้พี่หายใจได้กลัวน้ำด้วยประเด็นถ้าไปดูคลิปเกาะไม้ท่อนอ่ะนั่นคือการดำน้ำครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วผมจะตายอ่ะมันจะเป็นการลงไปด้วยใจก็ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ห่วงแหวนด้วยแล้วอย่างหน้าก็จะอุ้มวูกันอย่างเงี้ยแต่พี่ก็ห่วงความสวยงามมันหมดนิดนึงอันนี้ก็เลยตัดไปเอาไงต่อดีวะเป็นนึกถึงต่างประเทศที่แบบพอเดินทางได้ที่อิตาลีที่ปอมเปอีแล้วก็มองจากมุมนี้ก็จะเห็นวิวของเมืองเลยว้าวอันนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแรกๆก็จะมีข้อความหนึ่งที่น้องแพทแบบพูดเอาไว้ที่ปอมเปอีว่าแบบเราจะอยู่ด้วยกันเป็นอะไรเป็นอมตะแยกจากกันไม่ได้เพื่อนไปไหนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับแต่เราจะต้องไม่แยกจากกันเราต้องอยู่อย่างเป็นอมตะเพราะว่าอะไรพี่เหรอคะเพราะว่าหนูไม่ให้พี่แดนไปไหนหรอกค่ะเพราะถ้าพี่แดนไปไหนหนูจะอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยนั่นแหละเราก็คิดว่าเฮ้ยปอมเปอีนะครับไม่แต่มันไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะคือด้วยสถานที่แพทรู้สึกว่ามันหดหูนะมันไม่ได้น่าจะเหมาะกับการไปขอที่นู่นแต่รู้ป่ะว่าจริงๆหนูชอบที่ไหนถ้าพี่นึกนะคือที่เราชอบมากๆอีกที่หนึ่งก็เป็นญี่ปุ่นน้องเคยอยากเล่นสกีแผนนี้คือแบบดีมากเลยนะกะว่าแบบเฮ้ยเราพาน้องไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่นเลยแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วผมก็จะแบบถ่ายสกีมาแล้วก็ทำเป็นแหกโค้งปุ้มแล้วตะโกนรักฉันด้วยแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็ตกใจก็ถ่ายกลับมาหนูถ่ายสโนว์บอร์ดแป๊บมาแล้วมาเจอพี่แล้วพี่ก็เอาหัวมุดหิมะอยู่ไงแล้วเสร็จพอหนูมาพี่เป็นไรอ่ะแล้วหนูกำลังจะเศร้าอ่ะว่าแบบเฮ้ยพี่เงียบไปเลยเหมือนแบบนิ่งไปเลยอ่ะเศร้าพี่ก็โผล่จากหิมะขึ้นมาแต่งงานกันนะคะไม่ประเด็นคือแต่ละอย่างที่พี่แดงคิดอะเป็นกิจกรรมที่หนึ่งนะตัวเองรอดไหมอย่างที่บอกมันคงปิ้วกระเด็นไปอะแหวนกระเด็นไปไม่ตกน้ำก็ลงไปในหิมะนั่นแหละเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงก็เลยตัดไปแล้วจริงๆแอบคิดวูบหนึ่งด้วยทีหลังมีแพลนมาว่าอาจจะมีคอนเสิร์ต D2B โอ้ไม่พี่กล่าวว่าแบบเอาวะไม่เอาคอนเสิร์ตถ้ามันมาก็จะโอเคอุ้ยดีแล้วค่ะที่คอนเสิร์ตเลื่อนไปถ้าพี่ขอคนงานคอนเสิร์ตงั้นรู้สึกไงโอ้โหไม่รู้ดิมันคนเป็นสักขีพยานนะตอนนั้นอะมันเยอะไปอะมันแบบมันทำอะไรไม่รู้เหมือนแพทเคยขึ้นที่ Impact มาแล้วใช่ไหมเรารู้ถึงแบบพลังงานที่เวลาคนเขากรี๊ดมาหาเราหรือว่าอะไรแล้วแบบมันทำอะไรไม่ถูกปากสั่นเลยอะใช่
ตอนนั้นขึ้นไปรับสแตนดี้ใช่ป่ะ ใช่คือหูอื้อไปหมดเลยตอนนั้นน่ะ ดีใจนะครับสวัสดีครับดีใจนะ มันพูดยากแล้วแบบมันก็มีสปอตไลท์ที่มันส่องมาคือแบบงงไม่มี ตอนแรกพี่กะว่าเฮ้ยมาแจกสแตนดี้แล้วหนูโดนเรียกอีกครั้งแล้วพอหนูได้สแตนดี้ปั๊บข้างหลังสแตนดี้มีแหวนเว้ยซิงโอ้โหก็ลงตัวอ่ะให้พี่ทายว่าหนูอยากจะให้พี่ขอที่ไหนเอาเป็นแบบป้ายหน่อยว่าเป็นแบบในเมืองไทยหรือเป็นต่างประเทศ จริง ๆ เมืองไทยก็มี โอ้ยเอาวันเดียวดิ ต่างประเทศก็ เอาวันเดียวที่แบบอยู่ในใจพี่ดิ่งไม่ไทยไปทายถูกเขาว่า ต่างประเทศก็ได้ เกี่ยวเนื่องกับเรานะถ้าไม่เกี่ยวนี่เรื่องใหญ่เลยนะ เกี่ยวเพราะหนูชอบ หอไอเฟล ไม่ใช่ ก็เลยบอกหอไอเฟลส หนู วย ไม่ได้บอกหนูแค่บอกว่าหนูเคยไปแล้วมันก็สวยดีแต่ว่าไม่ได้ ฮาวสแตด ไม่ นิวซีแลนด์อ่ะ มันสนุกกว่านั้นพี่รัก อ๋อรู้แล้วสวนสนุก บบ นรถไฟเหอตีลังกา ไม่คือหนูอาจจะชอบฟีลลิ่งของการไปสวนสนุกต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ชอบไปสวนสนุกมากแล้วทุกครั้งที่ไปสวนสนุกเราจะมีแผนที่แล้วเราก็จะแพลนหมดเลยว่าเดี๋ยวไปเล่นนี้เล่นนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่อเราต้องวิ่งเพื่อเล่นให้ครบคือแบบเรารู้สึกว่าชอบที่นั่นแค่เข้าไปก็แบบแฮปปี้ ก็ แล้ว เลยแฮปปี้แล้ว เออ อ่ะครั้งหน้าแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าไปขอ ไม่มีครั้งหน้า ไม่แต่ว่าสุดท้ายมาจบที่วัดอะก็แฮปปี้นะ วัดเนี้ยเป็นวัดที่จริงน้องแพทเขาชวนผมไปถือศีลช่วงที่ผมแบบทำงานหนักมากๆแล้วก็แบบเหมือนมีปัญหาเรื่องงานเยอะมีความสุขยากไปนิดนึงนะครับยิ้มน้อยลงแล้วก็สถานการณ์อะไรที่อยู่ตรงหน้าแล้วแบบเหมือนมันควรจะมีความสุขมันก็ยิ้มยากขึ้นน้องเขาก็ชอบถือศีลอยู่แล้วล่ะชวนไปที่นี่ซึ่งปกติถ้าชวนผมก็คงจะไม่ค่อยได้ไปหรอกครับน้องก็เอารูปมาให้ดูนะมันเป็นที่ที่แบบเฮ้ยอย่างน้อยก็ไปแล้วก็เหมือนพักผ่อนนะเพราะว่าอยู่บนเขาไงแล้วก็อากาศเย็น ไม่เราพยายามเลือกที่ที่แบบไม่เคร่งมาก แล้วเรารู้ว่าเขาไม่เคย ตอนนั้นก็เลยแบบศึกษาก่อนว่าที่เนี่ยเป็นยังไง คิดว่าพี่แดนจะไหวไหมการที่จะไป ชวนไปก็ไปครับ อืม ไปแล้วก็แบบรู้สึกมันสงบมากสงบจนเรารู้สึกดี ก็เลยขอบวชเลยครับทุกคนช็อกอะเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเป็นที่ที่ผมบวชแล้วผมก็เลยแบบผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ด้วย แล้วเหตุผลหลักๆอีกอันหนึ่งที่แบบเลือกที่นี่เพราะว่าในขณะที่ผมบวชอยู่อะครับน้องเนี่ยก็ถือศีลอยู่ด้วยเลย ยาวๆคนเดียวนิ่งๆอยู่ด้วยกันตลอดยันยาวยันผมศึกเลยอะครับมีการสวดมนต์ข้ามคืนกันด้วยเนาะโอ้โห ใช่ช่วงนั้นเรือเราข้ามปีใหม่ด้วย ใช่ครับ แต่ช่วงนั้นที่แบบตัดสินใจอยู่ยาวด้วยก็เพราะแบบโอเค1พี่แดนบวชด้วย2ก็คือพ่อเสียพอดี เราก็ถือว่าแบบอ่ะช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราอยากจะทำบุญให้พ่อด้วย แล้วก็ทำให้ตัวเองด้วยแล้วก็อยู่ข้างพี่แดนด้วยนะวันนั้น เอาจริงๆมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่แบบเราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยจริงๆปกติผมจะอยู่หลังวัดเลยอ่ะผมจะไม่ค่อยผมจะอยู่อะไรวะเนี่ยแหวนกระเด็นรอบนี้ หลวมมากต่อไม่มีอะไรค่ะกุดอยู่ท้ายวัดแล้วเวลาจะเดินมาที่แบบเหมือนทำวัดเย็นหรือว่าช่วงเช้าก็จะเดินผ่าน แล้วทุกครั้งที่เจอก็จะเห็นน้องสงบตลอดแล้วก็เราเดินมาช่วงนั้นเป็นการสนทนาธรรมกันเป็นหลักเนาะเหมือนพี่อยู่ท้ายวัดแล้วพี่แบบตกผลึกเรื่องอะไรเนาะพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วหนูก็ต้องซุกเข่าแล้วก็นมมือว่าให้พี่จำได้ว่าครูบาแดงคะ ครูบาแดงค่ะวันนี้ได้ธรรมะอะไรมาบ้างคะไหนเล่าให้ฟังหน่อย ผมก็จะเหมือนแบบเดินออกมาแล้วก็มาแบบมาสนทนาธรรมมาเทศน้องอะว่าแบบโอเคเรื่องความสงบเรื่องสมาธิเป็นยังไงเรื่องหัวข้อธรรมะแต่ที่เราได้อ่านและศึกษามันออกเป็นยังไงมันก็แบบเป็นความรู้สึกที่ดีนะ เหมือนฟีลว่าบวชแล้วบรรลุอะไรบ้าง ได้อะไรมาจากการบวชบ้างอะครับก็แบบเป็นสถานที่ที่แบบเรารู้สึกดีแล้วก็พอนึกย้อนไปก็เลยรู้ว่าอ๋อที่นี่แหละที่ทำให้พี่แบบมั่นใจสุดๆแบบมั่นใจ 100% นะว่าถ้าจะเป็นหนูที่พี่อยากจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยอันที่3ที่ดีแน่ๆก็คือเราก็เชื่อในพลังงานหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้แล้วแต่คนจะใช้คำนะครับว่าที่ตรงนั้นยังน้อยมันก็น่าจะมีพลังงานที่ดีๆอยู่ก็เลยว่าเอาล่ะให้พลังงานดีๆเหล่านี้นะเป็นพยานหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับชีวิตรักของพวกเรานะครับก็เลยตัดสินใจที่นี่แหละนะครับวัดป่าพุทธเบิก สวยมากเลย ขอบคุณนะคะ ครับหลังหนูนะ
วันแรกที่ไม่คาดฝันก็คือฝนมันเทลงมาคือช่วงที่เราไปคือฝนตกตลอดมันสมาธิมันไม่มี แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบตกใจตัวเองเหมือนกันคือลงนั่งคุกเข่าแล้วใช่ปะแล้วลืมหยิบแหวนไปเว้ย คืออันนี้โหดมากอะด้วยเหตุผลว่าคือกองแหวนที่เราเอาไปอะมันใหญ่ไงดูดิฮะตรงครับโอ้โหแล้วพอเราอยู่ในชุดถือศีลใช่ไหมครับ มันก็มีกระเป๋ามันก็ตรงไอ้นี่ก็ คือ ทุ เหมือน กอย่างตรงหมดแล้วก็เลยซ่อนเอา เรียก ไว้ ว่าเหมือนเสื้อผ้าของการถือศีลเนี่ยมันจะบางแล้วมันก็เป็นสีขาว อืม เวลาใส่เข้าไปหรือแบบ มีอะไรที่มันผิดแปลกรูปไปนิดนึง เออ มันก็จะสังเกตเห็น ใช่แล้วคือน้องเขาก็รู้ไงว่าปกติผมถือศีลนะผมไม่พกอะไรเลย ก็ปกติจะเดินตัวปิวๆไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเงินอะไรก็ไม่พกเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอาไปซ่อนเอาไว้ไงก็วุ่นๆอ่ะ ก็เลยลืมไปเลย ก็เลยลืมอุปสรรคก็จะมีคือพอมันเป็นการแอบถ่ายอะครับมันก็จะตั้งกล้องแบบว่าระวังหลบแอบๆ น่ากลัวนะเนี่ยมาแอบเป็นเด็กเขาอะพอดูแล้วแบบทำอะไรเนี่ย ที่เดินจงกรมไว้ที่รัก คือผมจะบอกว่าที่ภูทับเบิกเนี่ย คือปกติแล้วฤดูประมาณแบบเนี้ยฮะ คือจะมีจงอาง หน้าฝนนิดนึง นี่แหละ ผมก็เดินอย่างนี้ตลอดเลยคือเหมือนไล่ให้งูไป ถ้ามันฉกมาหนูไม่ได้ใส่แหวนนะเว้ยก็เลยแบบลุ้น ชมมาแล้วก็ เออเธอก็จะเห็นเขาอีกสภาพหนึ่งละเพราะว่าผมต้องเอาไปซ่อนข้างในแบบในพงอะในดงอะแต่ก็รอดก็ไม่มีปัญหาอะไร น่าจะดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ากล้องมันไม่สามารถจ่อเราได้ มันก็จะห่วงเรื่องเสียงแต่ถามว่าอุปสรรคตอนจะขอวันนั้นมีอะไรเป็นสิ่งที่หนูไม่รู้ก็คือว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวตอนเช้าที่รักเยอะมันไม่เคยเยอะมาก่อนนะครับน่าจะดีเนี่ยนักท่องเที่ยวที่แบบเที่ยวภูทับเบิกครับเขาก็มาไหว้พระน่ะเต็มเลยก็เลยแบบโอ้เอาแล้ว นี่ไงเขาก็เป็นสักขีพยานให้เราไง โอ้โหตัวแล้วทุกคนมองแล้วว่ายังไงวะแล้วคนหมอกลงแบบมองอะไรไม่เห็นเลยฮะอยู่ๆพอถึงเวลาที่น้องมาจริงๆแล้วอะนักท่องเที่ยวหายหมดเลย แล้วหมอกก็แบบเคลียร์ก็เลยแบบไม่น่าเชื่อเนาะทุกอย่างเปิดทางในที่สุดก็สำเร็จครับผม เย่ก็มีเอตรงแรกคือตรงเดินจงกรมหนูงงนิดนึงว่าฝนก็ตกแต่ก็เรียกให้ไปเดินจงกรมอยู่นั่นน่ะเราก็แบบโอเคในเมื่อพี่แดนอยากเดินก็เลยแบบไม่อยากขัดอะไรปกติเราจะแบบเดินพร้อมๆกันหมายถึงว่าเราจะชวนกันเดินชวนกันนั่งอยู่แล้วโดยปกติแต่ตอนแรกดูก็คือแบบมันเบาๆก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรไปเดิน แล้ว ก็ มัน ไป มีต้น เดิ ไม้ น คุมอยู่ แล้วก็โทรตามไปแล้วก็ไปเดิน พอเดินแป๊บหนึ่งแบบมันเริ่มตกหนักขึ้นแล้วเขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรที่จะแบบหยุดไหมหรืออะไรเงี้ยแล้วหันไปอีกทีก็คือโตก็เหมือนนั่งยองๆอยู่เขาก็งงว่าโตเป็นอะไรนั่งยอง อันนี้ก็โดนงูกัด นั่งยองๆแล้วพอถามอะไรก็คือไม่ตอบ ไม่ได้ไง พี่แดนมีพิรุธอะไรนิดหนึ่งหนูก็จะเริ่มรู้แล้วแหละว่าแบบอันเนี้ยต้องมีอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำหน้ากุ้งกิ่มอะแบบตาแบบกุ้งกิ่มอะอะไรสักอย่างไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วก็มารู้สึกอีกทีตอนขับโดนนี่แหละที่แบบเหมือนขยันขยอจะให้หนูขับเพราะหนูก็บอกแล้วว่าเราอะห่างหายจากการทำ YouTube มานานแล้วปกติหนูก็เคยขับ แต่หนูก็จำไม่ได้ว่าขับยังไง แล้วพอแบบให้หนูขึ้นตรงบันไดมีรูปปั้นอีกโอ้โหประกบข้างคือมันน่าตื่นเต้นนะก็เลยแบบไม่อยากขับพี่แดนขับน่าจะคล่องกว่าอะไรเงี้ยก็ยังขยันให้เราหนูขับหนูก็บอกขับก็ได้อะไรเงี้ยพอขับไปพอถามปุ๊บก็แบบไม่ยอมตอบไม่ยอมบอกว่าจะเอาแบบไหนนั่นแหละก็จะเริ่มแบบนิดนึงแล้วว่าอะไรเนี่ย แล้วคิดไหมว่าจะมีการขอแต่งงานเกิดขึ้น แค่พิรุธแต่ไม่ได้นึกถึง เพราะว่าคิดว่าพี่แอนไม่น่าจะมาขอที่นี่เพราะหนึ่งหน้าหนูโลนมากก็เลยคิดว่าคงไม่น่าทำร้ายกันหรอกมั้ง จริงๆแล้วหนูหน้าสดนี่แบบว่าน่ารักสุดแล้ว นี่คือแพทย์เคยดูสัมภาษณ์ของคนอื่นๆเวลาโดนขอแต่งงานแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเหมือนหูดับอะไรเงี้ยซึ่งแพทย์ก็แบบหรอมันยังไงไม่รู้ก็เลยรู้ว่าแบบไอ้ที่ทุกคนพูดเราก็เป็นมันไม่ได้ยินอะไรเลยตอนนั้น ไม่อะไรเธอได้ยินเสียงติด หนูได้ยินแต่ติดไงเพราะว่าแบบติดมันเข้าเดซิเบลหูได้ดีมากแต่เสียงพี่แดนพูดหนูก็แบบจำได้น้อยว่าวันนั้นนะพี่แดนพูดอะไรบ้างณตอนนั้นเรารู้แหละว่าโอเคหนึ่งคือปึ้งโดนขอแต่งงานแล้วแล้วก็แบบติดแล้วนี่ก็พูดแล้วนี่ก็ติดอยู่แล้วพี่แดนก็เลือกที่จะพูดขณะที่มันติดอย่างเงี้ย แล้วตอนผมลงขอน้องบอกพี่แดนติดโอ้โหไม่ต้องห่วงติดแล้วดูไอแหวนข้างหน้าก่อน เราย้อนไปอีกนิดนึงว่าคือ
คือตอนแรกแพทก็บังคับโดนอยู่ใช่ปะกำลังจะหงุดหงิดอยู่เลยว่าแบบแล้วจะให้หนูทำยังไงพอเสร็จปุ๊บหันไปอ้าวก็เลยแบบช็อกเลยทีนี้งงเลยก็เลยแบบเอาไปไว้ควายหลังเลย คือจริงๆพี่เองคิดคำไว้ในหัวเยอะมากเวลาขอแต่งงานนะมันก็ต้องพูดอะไรที่แบบซึ้งๆแฟนเราก็จะน้ำตาไหลแบบพอเอาเข้าจริงอ่ะลืมหมดเลยมันก็จะเหลือแต่แบบว่างานกับพี่นะพี่รักหนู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 นะเอาเป็นบทสรุปไปเลยแล้วกันว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ให้รู้ว่าพี่รักหนูนะพี่รักหนูนะแล้วจริงๆติดๆนั่นแหละทำให้พี่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจจะพูดหมดเลยว่าที่รัก แต่ว่าช่วงโมเมนต์ตรงนั้นอ่ะจริงๆหนูชอบมากเลยนะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราถือศีลเสร็จใช่ไหมคะคือตัวหนูเองก็จะแบบแฮปปี้มากๆแล้วพอพี่แดนมาขอด้วยมันก็เลยเหมือนยิ่งทวีคูณความสุขเข้าไปแล้วก็แบบมีความแบบปิติยินดีที่แบบมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วโมเมนต์ตอนนั้นจะเล่าให้ฟังว่ามันมีละอองมีหมอกมีเหมยมีอะไรเงี้ยซึ่งแพทรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่แบบอยู่ในก้อนเมฆอยู่ในสวงสวรรค์ประมาณนึงอีกอย่างคืออากาศเย็นมาก ดี ก็เลยรู้สึกว่าแบบโมเมนต์นั้นดีจัง แล้วตอนขอเสร็จมันจะมีเหมือนเป็นละอองฝน ฝนตกด้วย ตกพอดีเลยอ่ะ ขอบคุณเขาเนี่ย เราได้รับพรแล้ว กลางสายฝน จากเทวดาที่อยู่ณที่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเราก็คิดไปเองอะนะเหมือนแบบว่าเป็นน้ำมนต์ เหมือนมีคนพ พรมนิดเดียวประมาณแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีมั้ง ใช่เพราะว่าตรงนั้นอ่ะเป็นบันไดค่ะแล้วด้านข้างก็จะมีรูปปั้นต่างๆ เรารู้สึกว่าตอนนั้นก็คือเราไม่มีใครมาเป็นสักขีพยานนะแต่ว่ามีแบบว่ารูปปั้นในข้างๆเขาก็คอยแบบยินดีกับเราอยู่พอเสร็จแล้วก็แบบโอ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนพรมน้ำมนต์ให้เรารู้สึกแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆนะตอนนั้นก็รู้สึกร้อนๆ แล้วปากหนูบอกไม่มีอะไร ไม่แต่สุดท้ายก็คือไม่ได้เป็นไรจริงๆ คือภาพแต่งงานเท่ากับเป็นแหวนแล้วมีเพชรข้างบน ออกไหมพอเปิดมาปุ๊บก็เลยแบบโล่งๆแต่ก็ในใจนึกว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันไม่โล่งอ่ะ พอมันไม่โล่งก็หูตาเป็นประกายปิ๊บเลยอะแบบว่าแสบตาเลย ยิ้มแบบว่าแล้วลาขึ้นมา ก็ขอบคุณค่ะที่แบบ ครับ ทำอะไรแบบนี้ให้ ดีมากครับแหวนของผู้หญิงเนี่ยมันเยอะมากนะ แล้วก็สวยๆเยอะมาก ผมแทบไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกับน้องแพทเลยเกี่ยวกับเรื่องแหวนเพราะอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้คิดที่จะเซอร์ไพรส์กันทีนี้พอเราจะเซอร์ไพรส์เนี่ยมันไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในหัวเลยแล้วแหวนจะอยู่ที่นิ้วเขาตลอดไปอะเนาะเราก็อยากให้เขาได้ของที่เขาชอบและถูกใจแฮปปี้มองทุกวันอยู่ด้วยกันเราแฮปปี้มากๆก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเอาวิธีนี้ละกันเอาเพชรมาก่อนเพื่อยืนยันว่าฉันมีนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยค่อยไปทำด้วยกันซึ่งเราเดี๋ยวคงต้องถ่ายคลิปให้ดูด้วยแหละแหวนที่อยู่ในใจน้องแพทจริงๆเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามมากันในคลิปน่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับผม ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวโมเมนต์ในการขอแต่งงานของเราในครั้งนี้ก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับเราด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะถ่ายคลิปอะไรบ้างหรือมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นความเป็นชีวิตคู่มากขึ้นก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ก็ตามไปดูเราฮันนีมูนด้วยยังไม่ได้คิดเลยฮันนีมูนที่ไหน ตัวเดี๋ยวก่อนงั้นเราแค่แบบเต็ดใกล้ๆก่อนไหมว่างานแต่งที่มันจะเกิดขึ้น อยาก มั จะ น มี คือ มูล ยั แล้ว ง อะ ไงหาฤกษ์หาวัน ชุดอีกนี่ คือ ค่ะ หนูว่ามันรายละเอียดมันเยอะมากๆเลยทุกคนรอติดตามดูอีกที เป็น นะ ไง ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ก่อนที่จะไปเนี่ยเราสวมแหวนกันแล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นอยู่ที่วัดอะเราทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นแต่ก่อนจะนู่นนี่ทำไม่ได้แล้วคลิปเนี้ยเดี๋ยวขอโชว์ที เพราะว่าคนดูเยอะแยะเขินเขาอ่ะ เขาอยากให้เราให้พี่หอมโชว์ เขินแล้วเนี่ยไปแล้วนะคะบาย